ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าฟังบรรยายในครั้งนี้นะครับเซกชันนี้จะเป็นเซกชันที่3นะครับเรื่องของที่มา Quality Assurance for ATCTO นะครับหรือว่าระบบประกันคุณภาพสำหรับสถาบันฝึกอบรมด้านการควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับเป็นเซสชัน3.1นะครับ ขอนำเสนออ่าสำหรับผู้บรรยายในครั้งนี้นะครับก็คือผมแจ็คจักริดนะครับปัจจารพงศ์นะครับแบ็กกราวด์คร่าวๆนะครับก็คือปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการงานควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับทรัพทรัพยากรบุคคลนะครับสังกัดสำนักงานฝ่ายพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ เบื้องหลังก่อนหน้านี้ผมก็เป็น ADC Controller ที่ Bangkok Air Traffic Control Center นะครับตั้งแต่เข้ามาในวิทยุการบินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ยกย้ายหน่วยงานไปอยู่ทางด้านกองพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านปฏิบัติการนะครับแล้วก็ปัจจุบันอยู่ที่สำนักงานฝ่ายพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ทำหน้าที่ทางด้านของการ Audit Training นะครับ ADCTO นะครับ ก็เป็น Lead Editor นะครับตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมา ก็ขอทำหน้าที่ในบรรยายในหัวข้อ Section 3นี้นะครับ ในเซ c ชัน3เราก็จะเนื้อหาของเราจะมี3ส่วนหลักๆนะครับในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของที่มาที่ไปของทางด้านของ Quality Assurance นะครับว่าในหน่วยงาน ATCTO ของเราจะมีระบบประกันคุณภาพ มาอย่างไรและมีที่มาที่ไปอย่างไรในอ่าตำราของ ICAO ใน Annex 1มีการกล่าวถึงเรื่องของสถาบันฝึกอบรมว่าอย่างไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของกฎข้อกำหนดระเบียบต่างๆของกปทที่ระบุไว้แน่ว่าเราจะต้องดำเนินการอะไรบ้างของเกี่ยวกับด้าน Quality Assurance ของสถาบัน ATCTO นะครับในพาร์ทที่2ก็จะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์และความหมายนะครับของ Quality Assurance นะครับที่ระบุในตำราของ ICAO นะครับไม่ว่าจะเป็น Annex หรือ Document ต่างๆ เขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับเราจะได้ทำความเข้าใจกันแล้วก็ในส่วนที่3จะเป็นเรื่องของกระบวนการทางทางด้านของอ่า แอโรไทยเองนะครับที่ระบุไว้ใน Training and Procedure Manual นะครับเขียนไว้ว่าสถาบันฝึกอบรมของเราต้องดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วก็มีข้อกำหนดเกี่ยวกับ Quality Assurance อย่างไรบ้างทั้ง3ส่วนหลักๆนะครับในส่วนแรกเรามาว่ากันในเรื่องของที่มาที่ไปทางด้านของสถาบันฝึกอบรมแล้วก็ Quality Assurance นะครับ ใน Annex 1ของ ICAO เรื่องของ Personal Licensing เนี่ยได้กำหนดในหัวข้อ1.2.8.3ไว้นะครับหรือว่าการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านของนักบินนะครับหรือว่าเรื่องของ ATC Air Traffic Controller เนี่ยนะครับจะต้อง conduct ภายใต้ Approved Training Organization นะครับหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นนักบินหรือ ATC ก็ตามจะต้องได้รับการฝึกอบรมหรือการเรียนจากสถาบันที่ได้รับการรับรองเท่านั้นนะครับหมายความว่าถ้าเราไม่ได้รับการรับรองเป็นสถาบันฝึกอบรมแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะฝึกอบรมATC ของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขอรับรองจากหน่วยงานที่อ่าได้รับการรับรองก่อนนะครับในพาร์ทที่2เขาก็จะเขียนไว้ว่า Approved Training Organization เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้ supervision หรือภายใต้การกำกับดูแลของ contracting state นะครับความหมายก็คือว่าเราประเทศของเรา contract state ที่ได้รับการมอบหมายก็คือสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกปทนั่นเองนะครับหมายความว่า ATO ของเราจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกปทนั่นเองนะครับ พาร์ทที่3ในเรื่องของAppendix 2 Section 4เนี่ยเขาก็ได้กล่าวไว้ว่า Training Organization นั้นจะต้องมีการ Establish Quality Assurance System นะครับต้องมีการดำเนินการจัดทำระบบประกันคุณภาพของสถาบันฝึกอบรมนั่นเองนะครับเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าการฝึกอบรมของเรานั้นจะ comply ตาม requirement ที่เกี่ยวข้องนะครับหรือจะ
การฝึกอบรมของเราจะสามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆที่ระบุไว้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นส่วนของAnnex 1 Personal Licensing ที่กล่าวไว้อย่างกว้างๆในเรื่องของสถาบันฝึกอบรมหรือ ATO นั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาเข้าใจความหมายของ ATO ก่อนนะครับว่า ATO คือ Approved Training Organization ที่อ่าประเทศของเรามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับก็คือสถาบันฝึกอบรมที่ได้รับการรับรองมีแบ่งแคตตากรีเป็นยังไงบ้างนะครับประเด็นแรกเรื่องของ ATCTO นะครับก็คือ Approved Air Traffic Control Training Organization นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงนะครับเป็นสถาบันฝึกอบรมที่ได้รับการรับรองด้านการควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับซึ่งปัจจุบันประเทศของเราก็จะมีอยู่2ที่หลักๆนะครับที่ได้รับการรับรองจากกปทแล้วนะครับก็คือสถาบันการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับหรือแคทนั่นเองนะครับที่เรารู้กันนะครับซึ่งทางสบพก็จะเป็นเน้นของการฝึกอบรม Basic Training นะครับแล้วก็แอโรไทยเองก็จะได้รับการ approve ในเรื่องของ Unit Training นะครับอันนี้เราก็จะเรียกรวมๆก็ว่าเป็น ATCTO นะครับส่วน ATO ด้านอื่นๆก็จะมีอะไรบ้างนะครับเรื่องที่2เป็นเรื่องของ MTO ก็คือ Approved Maintenance Training Organization นะครับก็คือการสถาบันฝึกอบรมด้านวิศวกรรมนะครับซึ่งปัจจุบันแอโรไทยยังไม่ได้ขอการรับรองนะครับคาดว่าในอนาคตอาจจะมีการขอรับรองเพิ่มเติมในเรื่องของ MTO นะครับ Maintenance นะครับปีนี้3เรื่องของ FTO ก็จะมี Approved Flying Training นะครับก็คือสถาบันฝึกอบรมของนักบินนั่นเองนะครับ ก็จะมีสถาบันประเทศไทยก็มีหลากหลายนะครับที่มีการขอรับรองไปแล้วนะครับ4ก็เป็น ELPT ก็คือ Approved Aviation English Language นะครับ Proficiency Training Center ก็ด้านการสถาบันสอบภาษาอังกฤษนะครับที่พวกเรา ATC ก็จะคุ้นชินอยู่แล้วนะครับประเทศไทยก็จะมี2-3ที่ที่รับการรับรองแล้วนะครับสุดท้ายก็คือ STD ก็คือ Approved Air Traffic Control Synthetic Training Device ระบบ SIM นะครับที่ต้องขอการรับรองนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เราก็จะเข้าใจคร่าวๆว่า ATO ก็จะมีหลากหลายนะครับส่วนของเราก็จะเรียกว่า ATCTO นะครับ ในเรื่องของการรับรองสถาบันฝึกอบรมที่ Annex 1ได้กล่าวไว้นะครับทำให้ประเทศของเราหรือกปทเนี่ยก็ได้มีการออกประกาศรับรองสถาบันฝึกอบรมด้านการควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับเมื่อปีพศ2559ไว้นะครับว่าสถาบันฝึกอบรมผู้ที่จะขอเป็นสถาบันฝึกอบรมด้านการควบคุมจราจรทางอากาศนั้นจะต้องมีการยื่นเอกสารอะไรบ้างจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรนะครับจะต้องมีรายละเอียดการประกันคุณภาพแล้วก็คู่มือการปฏิบัติงานของสถาบันระบุไว้แล้วก็ไปยื่นขอกับกวทนะครับในนั้นก็จะต้องมีรายละเอียดว่า ร่างคู่มือการฝึกอบรมวิธีการฝึกอบรมหรือเรียกว่า Training and Procedure Manual หรือ TPM นั้นมีการระบุอะไรบ้างนะครับเช่นคุณสมบัติของผู้แทนสถาบันคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่ง Head of Training หรือครูต่างๆนะครับวิธีการฝึกอบรมเราจะฝึกอบรมยังไงบ้างนะครับรายละเอียดต่างๆก็มีระบุไว้แล้วก็ไปยื่นเอกสารขอต่อกปทให้เป็นสถาบันฝึกอบรมนะครับ รายละเอียดนะครับต่อมาณปัจจุบันนั้นกปทก็ได้มีออกข้อกำหนดกปทฉบับที่78นะครับว่าด้วยเรื่องการรับรองสถาบันฝึกอบรมด้านการควบคุมการจราจรทางอากาศหรือเราเรียกว่า TCA นะครับ PL Part ATC O นะครับออกเมื่อวันที่31ตุลาคม2567นี่เองนะครับซึ่งคาดว่าข้อกำหนดเนี้ยจะให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับซึ่งคาดว่าอาจจะภายในสิ้นปี2567หรือต้นปี2568ก็จะมีผลบังคับใช้นะครับซึ่งตัวทีคาเพลพาร์ต ATCO นี้นะครับฉบับที่78ก็จะมีการเขียนเรื่องของวิธีการดำเนินการฝึกอบรมหรือ Training and Procedure Manual ไว้นะครับว่าจะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรฐานยังไงบ้างนะครับเรื่องของ Management
ของ ATCTO จะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างแล้วก็personnel requirement นะครับความต้องการของบุคลากรในสถาบันฝึกอบรมจะต้องมีการระบุคุณสมบัติไว้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ facility นะครับ equipment ต่างๆที่ใช้ในสถาบันฝึกอบรมยังไงบ้าง record keeping การเก็บข้อมูลการเก็บหลักฐานการฝึกอบรม record ของผู้เรียนนะครับเรคคอร์ดของครูต่างๆต้องมีวิธีการฝึกเก็บเรคคอร์ดยังไงบ้างก็ระบุไว้ในข้อกำหนดต่างๆเหล่านี้นะครับ ในตัวของ Training and Procedure Manual หรือเราเรียกว่า TPM นะครับปัจจุบัน Aero ไทยก็ได้มีการดำเนินการจัดทำรูปเล่มนะครับครูท่านสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ในระบบอินเทอร์เน็ตของบริษัทนะครับซึ่งในตัว TPM นี้ก็เนื้อหาเราก็จะมีระบุไว้นะครับว่าเรื่องของบททั่วไปเขียนไว้ว่ายังไงนะครับ Staff Training นะครับการฝึกอบรมของ สตาฟพนักงานต่างๆในสถาบันนะครับคอร์สฝึกอบรมเรามีคอร์สอะไรบ้างก็ระบุไว้ในนี้นะครับการเก็บเรคคอร์ดเทรนนิ่งเรคคอร์ดนะครับรวมถึงมีระบบประกันคุณภาพหรือ Quality Assurance System ระบุไว้ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเนื้อหาของระบบซิมต่างๆนะครับมีที่ไหนบ้างระบบของการเก็บเทรนนิ่งเรคคอร์ดของนักเรียนนะครับแล้วก็เช็คลิสต์การAudit Quality Assurance นะครับก็ระบุในรูปเล่มของ TPM นี้ทั้งหมดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดรายละเอียดในหัวข้อต่อไปนะครับพาร์ทแรกก็จะจบแล้วนะครับในเรื่องของที่มาที่ไปของ ATCTO นะครับมีที่มาอย่างไร NNEC ที่ระบุไว้นะครับส่วนในพาร์ทต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์และความหมายของทางด้าน Quality Assurance ที่ระบุไว้ในตำรา ICAO และ NNEC และ document ต่างๆนะครับติดตามตอนต่อไปในพาร์ทที่2นะครับผม